สมัยเลิกเราจุ่มก้นเมื่อสกี้จะเอามาแต่งมาตำซัวมูยอยยังสมกอบรำยาเหมือนเนี่ยอาบลิกชรุ่นกี่10 หน่วยอาบลิกเบลือกี่10 หน่วยกระเทียมกับบาร์งิมน้ำตาลมือรีบหิมกองแป้งนัวมือรีบกาแฟเมื่อกูมากก็เซมากกูแดกก็เซแดกอมกูก็เซแต่ปรีก็ลูกก็มุ่นก็เบื้อนละแล้วก็เซมาเปลี่ยนเน้นกับบาร์หน่วยแต่ว่าบางนาวเซไม่หน่วยแล้วก็เซมามาเปลี่ยนปอร์เกกับบาร์นีบหิมกองประเดี๋ยวก็เซสามฮาร์นีบน้ำปลาก็เซมามือฮาร์นีบจิมการฮาวาเกเบรดดังตุ้มบอมือแล้วนี่ก็เช้าน่ะแล้วก็เซมาปลีคุ้งกี่ประมาณ50 กรัมล่ะกระรดกี่30 กรัมสบายกี่30 กรัมมันเยอะแล้วก็จะเอามามูโจ้กี่200 กรัมแล้วก็เช้าพออันแบบเครื่องผสมกุดเยอะต้องรู้เด็ดเช้าน่ะแล้วพอดีก็เด็กก็จิ้มมารสชาติก็บอเหมือนเด็กตำบอสำหรับอุพอดีส้มนัวหวานนะรสชาติได้มานั่นนะแล้วพอดีก็เซกระปุ้นไงประมาณ100 กรัมนั่นแหละแล้วกูมากก็เซมากแล้วก็เช้าเนาะเรียบร้อยไก่เอิ่มใบเบอร์บรมโยตำซัวมูโยแล้วแต่งมาลองและสำหรับมิสกี้ก็ฝากอุดหนุนนาการแล้วก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์และกดติดตามมันด้วยนะและสิ่งสำคัญดัดลงกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ต่อสมัยเลยบ๊ายบาย